มาชมน้ำตกสวยจริงๆเลยลึกกว่านี้ตั้งแต่เด็กมาเล่นน้ำตกสาวผู้สาวตุนผู้สาวเนี่ยมาใช่ผู้สาวเฮ็ดหยังวะผู้สาวเฮ็ดหยังวะเสียจริงๆครับพี่น้องดูมองขึ้นไปข้างบนครับนี่แหละครับตกผู้สาวอยู่คนเดียวไม่กล้าลงไปข้างล่างเนาะ
ฮะอ้อมอ้อมไปหน่อยแป๊บนึงอ้วนจะลงไปข้างล่างเอาอ้วนไปเลยนี่ช้าๆเลยแล้วไปดูดิแบบเอานิ่งๆช้าๆด้วยทำให้นิ่งๆช้าๆดีๆ เดี๋ยวลื่นดอกวางลื่นนะอ้วนมันก็ไหลลงไปเลยแบตเตอรี่ต่ำแล้ว เดี๋ยวก็ลื่นหรอกจะวิ่งทำไมล่ะ